พี่ตุ้นมาดูหอยดิมีหอยติดจูเลยนะหอยที่พี่ตุ้นจับไงที่พี่ตุ้นที่หินนะดูหนูไปดูปลามาลูกมาดูปลาทูน่ามาความเศร้ามาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤตใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิตเพราะคนผิดโหมทำลายชายฝั่งทำทะเลให้คงเป็นทะเลเติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการังโลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชังมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจไปเที่ยวทะเลกันไหมไปดำดูปะการังเนี่ยก็คือเป็นแม่ครับแต่ตัวนี้ตายไปแล้ว มันไม่ตายหรอกมันนอน หลับเถอะบ้า มันเป็นลูกมันหรือเปล่าเนี่ยมันนอนเกยกันเฉยไป พี่ตูนนี่มันเป็นปลาเข้ามาลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล
เศร้ามาเยือน มีลูกดี ค ปลา อย ยอ ย้ำ ด เตือนว่าทะเลจะ ปลา วิ ยอด กฤต ค่ะ ใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิต เพราะคนผิดโทมทำลายหน้าชายฝั่งทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง นี่คือปลา โล อะไร กทะเลจะได้ดูด้วยหน้าช่างโลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง เรามาดูปลาดีปลากระตูนเนอะแม่เขาที่อยู่ในบ้านเขาเขามอง น้ำใสหาดสวยคนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุขทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการังทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม หัวใหญ่ ไปดำดูปะการังน้ำใสหาดสวยคนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข ฉลามดิ เหมือนจิ๊กจกเลยให้ป๊าอุ้มดูพี่ตุนดูปลากระเบนสิลูก มันบินไปแล้ว ทะเลพัดเรื่องราวทะเลริมทะเลอยู่ใกล้ชายฝั่งใต้ทะเล อุ้ยมันมาหาตั้นแล้ว ปะการังแต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคน ตุนมาดิดู ทะเลมีกุ้ง มันหายมันเห็นแม่นั้นเนี่ย ปะการังเป็นที่อยู่ที่กินแดนดินทะเลสิ้นคนเศร้าจนเหงาตาย ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤตใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิต เพราะคนผิดโทมทำลายชายฝั่งทำทะเลให้คงเป็นทะเล มาแล้ว เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง ตอบอ่ะ โลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชังโลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเลก็มีชีวิต ทะเล
ลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาหาที่สุดแล้ว